วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกไซโยกใหญ่นะคะจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เข้ามาเที่ยวนะคะหยุดปีใหม่แล้วก็พากันมาเที่ยวนะคะโหดูข้างล่างเขาล่องแพกันทุกพักน่าสนุกสนานมากไว้โอกาสหน้าเจอกันแน่นอนเลยล่องแพดูนะคะบรรยากาศดีมากอ่ะข้างใต้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะก็มีการล่องแพค้างคืนก็มีนะคะ แล้วก็วันเดียวก็มี1 4เรากำลังถ่ายวิดีโอเอาได้หันหน้ามาหนูจะถ่ายวิดีโอวันนี้เรามากัน4 คนนะคะ4 คนนะเวลามันกลับกล้องทีไรมันชอบแบบว่ามันหยุดทีนะไปไปทำแล้วปะเราจะไปยืนแป๊บนึงไปไหนยืนไหนเอาได้ไหมถ่ายเหอะไม่ต้องดูกล้องก็ได้เจ้าของมาแทนของติดผู้ชายถ่ายเลยไม่ต้องดูกล้องเอาสิคะเร็วๆเราถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ยเอาเลยถ่ายเดี๋ยวนะคะนี่สวยเอานี่แหละถ่ายขออันนึงเอานี่อีกมือนึงอ่ะถือให้หน่อยแป๊บนึงถือไว้นะค่ะถ่ายวิดีโออยู่อย่าปิดนะปิดยังอ่ะอย่าปิดนะเอา